สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับแท็บนะครับในช่องแทบบิดตอนนี้ช่วงหยุดโควิดนะครับไม่มีร้านตัดผมที่ไหนเปิดเลยก็เลยสั่งแบตเตอรี่จาก Shopee มาลองตัดผมเองดูเราจะไปทดลองตัดผมทูบ็อกหรือทรงอะไรไม่รู้ที่มันออกมาคล้ายๆแบบนี้แล้วกัน อาจจะไม่ได้ทูบ็อกเป๊ะนะครับเดี๋ยวจะลองไปใช้แบตเตอรี่กันไปดูกันเลยนี่คือหนูทดลองที่จะมาดูแท็บตัดผมจะมาเริ่มตัดผมกันเลยนะครับโอ้ยอันนี้นะครับก็คือเราเริ่มจากการแบ่งผมก่อนตอนนี้จะมีกองทัพกิฟต์หนีบผมมหาศาลอยู่บนหัวหนูทดลองของเราพร้อมไหมพิมพ์เราไปเริ่มกันเลยเริ่มจากเบอร์4ก่อนนะครับดีแท็บไปเอามันทัดมาวัดไปเลยปะไม่ใช่ก็ลอง มึงลองก่อนไหมมึงจะเอามาลองบนหัวกูเลยเหรอเปิดก่อนไหมว่ามันหลุดอะไรไหมหลุดเหรอปิดก่อนนะครับจอกระจกอยากเห็นมึงดึงหูกูลงไหมอ่ะกูไม่เอาเลือดนะเจมแหลมนะน่าสั่นไม่หมดเลย อะไรทำเป็นป่ะเอาดี ไม่ก็เรื่องมันสั่น ๆโอ้ยแต้มหูกูโอ้ยเจ็บแบบเนี้ยทำไมข้างหลังมันเดืออย่างนั้นนะแต้ม ยังไม่ได้ตา หลังจากที่เราได้ทดลองตัดผมเองกับหนูทดลองไปแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องมาตัดผมเองกันแล้ว เห็นสีผมเปลี่ยนไปเพราะว่าแอบไปกัดสีผมมา เพราะว่าก่อนคลิปนี้จะลงเนี่ยเราทำคอนเทนต์รีวิวย้อมผมกันย้อมผมสีเทากันอันนี้ก็คือเป็นช่วงระหว่างขั้นกลางระหว่างการย้อมสีผมนั่นเองแต่เราจะแบ่งเป็น2 อันเพื่อช่างมันเถอะวันนี้เราก็จะมาตัดผมเองกันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยอันนี้ก็เป็นรีวิวการตัดผมเองคร่าวๆที่ห้องนะครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะก็แค่ถ่ายแบตเตอรี่ไปข้างๆนี่เองแต่ผลลัพธ์จะออกมายังไงมันอีกเรื่องหนึ่งก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวสีผมกันอีกรอบหนึ่งยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแท็บบิดด้วยนะครับคอยติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย